ทรายที่จับตัวเป็นก้อนได้ไวขนาดนี้จนแมวบ้านนี้ยังต้องสงสัยว่าทรายอะไรกันนะถึงจับตัวไวฝุ่นน้อยและมีกลิ่นหอมตั้งแต่เปิดถุงเฉลยกันเลยดีกว่าทรายเต้าหู้ถุงซ่อมของ EGG หรือ Easy Godago เป็นทรายเต้าหู้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขนาดเม็ดเล็ก 1.5 มิลขนาด 6 ลิตรหรือ 2 กิโลในราคา 50 กว่าบาทเท่านั้นเองมาพร้อมถึง 4 กลิ่นมีกลิ่นดั้งเดิมที่เราใช้อยู่กลิ่นนี้จะออกหอมนมกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นพีชกลิ่นชาเขียวบอกเลยใครได้ใช้จะติดใจใครยังไม่เคยลองต้องลอง